ไปต่อกันที่เรื่องราวของวงการนักล่าพายุบ้างนะคะที่มีการแสดงจุดตำแหน่ง GPS นะคะเพื่อไว้อาลัยกับบิล แพ็กสตันค่ะนักล่าพายุเกือบ 200 คนค่ะร่วมไว้อาลัยบิล แพ็กสตันนักแสดงชื่อดังของฮอลลีวูดที่ถูกจดจำในบทของนักล่าพายุทอร์นาโดในภาพยนตร์เรื่อง Twister ด้วยการใช้จุดที่แสดงตำแหน่ง GPS บนแผนที่นะคะมาเรียงกันเป็นอักษร B และ P บนแผนที่ช่องทางทอร์นาโดซึ่งมีศูนย์กลางอยู่รอบเมืองวาติการัฐโอคลาโฮมาของสหรัฐค่ะในเรื่อง Twister นะคะแพ็กสตันรับบทนักล่าพายุที่ไล่ติดตามทอร์นาโดหลายลูกในขณะที่พวกมันพัดกระหน่ำรัฐโอคลาโฮมาเพื่อไขปริศนาภายในงวงของพายุนะคะและสามารถเอาชนะทีมคู่แข่งที่มีเงินทุนและเทคโนโลยีที่ดีกว่าได้ซึ่งกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำเงินถล่มทลายใน Box Office เมื่อปี 2539 ค่ะนอกจากนี้เขายังเป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์ทำเงินอีกหลายเรื่องนะคะรวมถึง The Terminator, Alien, Apollo 13 และ Titanic ด้วยปัจจุบันนี้เขาอยู่กับภรรยาคือลุยส์ นิวเบอรี่และก็มีลูก2 คนนะคะคือเจมส์กับลิเดียแต่ไม่มีการเปิดเผยว่าเขาได้รับการผ่าตัดด้วยสาเหตุใดค่ะ